เพื่อนๆคนไหนสนใจช่อธนบัตรสวยๆแบบนี้อย่าลืมไปติดตามชมกันได้ที่เพจ Facebook กูเค้ก DIY ครับด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ